นับสนุนโดย 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move Edge ไทยออยล์มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่นกั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่าสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะลึกข่าวร้อนในค่ำคืนนี้นะคะวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ในวันที่หลายพื้นที่มีฝนอยู่เหมือนกันนะคะเราจะมาคุณผู้ชมมาดูถึงผลกระทบต่อสิ่งที่ตอนนี้สังคมกำลังจับตามองกันอยู่สำหรับพายุ2ลูกค่ะบาริจาร์ดนี่อาจจะอ่อนกำลังลงสลายตัวไปแล้วแต่ว่าอีกลูกที่ตามมาติดเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเลยทีเดียวก็คือพายุมังคุดนั่นเองนะคะกำลังจะขึ้นฝั่งที่เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์คืนนี้ฟิลิปปินส์นี่เขาเตรียมตัวมากเพราะคาดว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่น้อยทีเดียวค่ะอาจจะหนักมากสำหรับฟิลิปปินส์และคราวนี้เส้นทางพายุจะผ่านบ้านเราหรือไม่อย่างไรส่งผลกระทบให้เกิดฝนมากน้อยแค่ไหนในขณะที่ตอนนี้เขื่อนหลักกำลังเตรียมพร่องน้ำแล้วด้วยเช่นเดียวกันสทนช.มีการปรับแผนรับมือคำถามคือมันจะหนักไหมมันจะท่วมหรือเปล่าและจะมีผลต่อพื้นที่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวคืนนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะคุณผู้ชมสามารถแสดงความเห็นผ่านหน้าจอรายการเจาะลึกข่าวร้อนได้ค่ะด้วยการแสดงความเห็นผ่าน Line @TNN24 นะคะถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วเราพิมพ์ข้อความเข้ามาได้เลยแต่ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนกันค่ะเราเอามือถือขึ้นมาสแกน QR Code หน้าจอขนาดนี้นะคะเป็นเพื่อนกันแล้วพิมพ์ข้อความส่งเข้ามาได้เลยค่ะหรือจะไปดูสดอีกช่องทางFacebook Live Fanpage TNN24 พิมพ์ข้อความเข้ามาแสดงความเห็นได้ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราเอามาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้นะคะและแขกรับเชิญที่จะมาไขคำตอบให้เราตกลงว่าจะกระทบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรจะท่วมหนักหรือเปล่าแล้วบ้านเราล่ะจะท่วมไหมเนี่ยเดี๋ยวเราพูดคุยนะคะกับท่านแรกค่ะท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.รองเลขาสำเริงแสงผู้วงนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะคุณอวิรุธสุขสมอัจผู้เชี่ยวชาญการจัดการน้ำจากทีมกรุ๊ปให้เกียรติมาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ2ท่านค่ะสวัสดีค่ะคือตอนนี้สิ่งที่เราคุยกันพายุ2ลูกใหญ่ๆไล่กวดกันมาติดๆน่ากลัวมากกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในภูมิภาคนี้มันจะแรงมากน้อยแค่ไหนยังไงคะท่านรองเลขามองยังไงถ้ามองในมุมผมที่ทำหน้าที่ในการบริการในเรื่องของบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับพูดถึงความน่ากลัวคงไม่ถึงขนาดน่ากลัวแต่ยังต้องกังวลนะครับความหมายคืออะไรคะเพราะว่าดูสภาพของพายุทุกวันนี้โดยเฉพาะลูกนี้นะครับทิศทางแน่ๆเราไม่ได้โดนเต็มๆไม่ใช่ผลกระทบตรงๆกับบ้านเราแต่จะมีผลกระทบกับปริมาณฝนที่ยังตกซ้ำในพื้นที่บางจุดที่เรามีอยู่แล้วจาก2พายุ2ลูกที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาจนถึงสิงหานะครับก็คือตั้งแต่เซินตินเบบินคานั่นคือในส่วนที่จะกระทบในภาคตะวันออกนะครับภาคกลางตอนบนและภาคตะวันตกอันนี้ที่จุดที่น่ากังวลก็คือว่าจะไปซ้ำในจุดที่เราเคยซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะได้มาฉายให้เห็นภาพกันในช่วง2ที่จะลงรายละเอียดบ้านเราแต่อย่างที่ฟิลิปปินส์จะเข้าคืนนี้แล้วค่ะโอ้โหหลายคนก็กลัวเจบิเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหภาพความรุนแรงแบบเยอะมากแล้วเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเหมือนกันภาพนี้จะเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์ไหมคะท่านรองเลขามองยังไงฟิลิปปินส์คงหนีไม่พ้นเพราะว่าพายุที่อยู่กับทะเลใช้เวลาพอสมควรความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆพอขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์ความรุนแรงยังคงอยู่แน่นอนนะครับฟิลิปปินส์อยู่ติดกับพื้นที่ทะเลยังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องความรุนแรงของพายุบ้านเราจะต่างกับเขาสังเกตเราจะไม่มีส่วนไหนที่เผชิญกับพายุที่ขึ้นจากทะเลและขึ้นบ้านเราโดยตรงจะมีประเทศเพื่อนบ้านมาคอยรองรับเราอยู่อันนี้เป็นความโชคดีที่เราไม่กระทบมากนักค่ะช่วงนี้นี่ไล่ตามกันมา2ลูกติดๆเลยนะคะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นโซนร้อนบาริจาร์ดขึ้นฝั่งมาแล้วก็เริ่มสลายตัวไปแล้วตอนนี้เนี่ยที่กังวลกันอยู่คือไต้ฝุ่นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นมังคุดเดี๋ยวไปดูคลิปกับภาพนิ่งที่เรารวบรวมมาไปดูของพายุบาริจาร์ดก่อนหน้านี้ซึ่งก็เริ่มก่อตัวมีผลตั้งแต่ช่วงก่อนประมาณวันที่10 กันยายนที่ผ่านมาอันนี้มังคุดดูมังคุดก่อนก็ได้ค่ะคุณผู้ชมคะมังคุดเนี่ยถ้าเกิดอันนี้เป็นภาพที่เรารวบรวมมาจากทาง Twitter นะคะก็จะเป็นตาพายุซึ่งถือว่าใหญ่มากถูกไหมคะคุณอวิรุธคะคือดูแล้วน่าตกใจว่าโอ้โหพื้นที่มันกินแบบพายุมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยตัวเมฆจะกินค่อนข้างกว้างครับเพราะว่าเป็นไต้ฝุ่นระดับ5สูงสุดครับคือเขาเป็น5แล้วเป็น5นะตอนนี้ในทะเลอยู่เป็น5อยู่ครับค่ะครับเดี๋ยวพอจะขึ้นฟิลิปปินส์ก็จะลดกำลังแบบช่วงพายุแบบ
มันใหญ่มากมันใหญ่เท่าเกาะของฟิลิปปินส์เลยมั้งคะน่ะ ใช่ครับก็ตัวสีแดงๆก็จะเป็นช่วงที่บริเวณที่ฝนตกเยอะหน่อยครับ ตรงกลางมันคือตาพายุ ตาพายุ หอ ครับ ไงะ ผม คือพื้นที่มันกินขนาดใหญ่มากใช่ไหมคะ อันนี้เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเกาะกวมที่เกาะกวม ซึ่งเป็นพื้นที่ใต้อานัตของสหรัฐอเมริกานะคะเนี่ยมันก็จะมีทั้งลมมีทั้งในส่วนโอ้โหนี่หลังคาเปิดเลยค่ะ เราได้มาจากอันนี้เป็นคลิปภาพจาก CNN International ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เรารวบรวมมาจากหลายที่เหมือนกันฝนก็จะตกหนักประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นบาริจัสแล้วค่ะบาริจัสนี่เป็นลูกก่อนหน้าของพายุมังคุดนะคะ มันก็ถือว่ายังไม่เยอะนะคะบาริจัสใช่ไหมคะ เป็นเหมือนฝนตกที่มีลมแรงสักนิดหนึ่ง คือมันถือว่าต่ำกว่าคาดการณ์ไหมคะเพราะตอนแรกเนี่ยเราคาดว่าจะเป็นโซนร้อนนะคุณอวิทย์ ใช่ครับใช่ครับ ทำไมมันถึงต่ำกว่าคาดการณ์ได้คะ ก็สันนิษฐานว่าเกี่ยวกับเรื่องของสภาพภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในพื้นที่บริเวณแปซิฟิกตอนบนเนี่ยแนวโน้มมันจะเป็นลักษณะของเอลนิโญคือค่อนข้างจะแรงความชื้นในอากาศจะน้อยครับ ค่ะ ความรุนแรงเลยคิดว่าน่าจะน้อย ค่ะมันเหมือนกับว่าเนื่องจากมีพายุมังคุดตามมาหรือเปล่าคะ ครับส่วนหนึ่ง มันมี ครับ ผลไหม ส่วน คะ หนึ่งคือพายุตัวมังคุดเนี่ยความแรงของลมพายุเนี่ยดึงลมในส่วนของที่เป็นบาริจัสทำให้บาริจัสเนี่ยอ่อนกำลังเร็วนะฮะ เหมือนแทนที่เขามีกำลังเยอะๆอยู่ ครับ พอพายุมังคุดก่อตัวขึ้นใหม่เขาดึงความแรงบาริจัสมาเหรอคะ ใช่ครับ คือดิฉัน ใช่ครับ นึกว่าบาริจัสจะดึงมังคุดมาไม่ใช่ใช่ไหมคะ บาริจัสก็ตัวเริ่มต้นมันเป็นลักษณะเป็นหย่อมความกดอากาศ ค่ะ เป็นพายุโซนร้อนที่ไม่แรงมาก แต่ว่ามังคุดเนี่ยความรุนแรงเป็นลักษณะของไต้ฝุ่นระดับ 5 เลย ค่ะ แต่จริงๆ คือมังคุดเนี่ยคือเขาเปลี่ยนเส้นทางลงมาจากการดึงของบาริจัสด้วยไหมคะ ไม่ใช่ครับเป็น ไม่เกี่ยว ตัว กัน ครับเป็นไม่เกี่ยวกันครับ ครับ เอามาดูหน่อยค่ะมาดูเส้นทางเดินพายุหน่อยค่ะให้คุณผู้ชมเห็นภาพมากขึ้นอันนี้คืออะไรคะคุณอวิรุธ คืออันนี้เป็นเส้นทางเดินของตัวพายุนะครับมีทั้งบาริจัสแล้วก็มีตัวของมังคุดนะฮะ ค่ะ ตัวบาริจัสเนี่ยเกิดวันที่ 11 นะครับในบริเวณทางตอนออกของเกาะ ค่ะ ทางไต้หวันนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะเป็นเริ่มต้นที่เป็นดีเพรสชันเฉยๆแล้วก็กลายเป็นพายุโซนร้อนนะครับ ค่ะ แล้วก็ผ่านมาที่เกาะไหหลำแล้วก็ขึ้นทางเวียดนามแล้วก็กลายเป็นดีเพรสชันธรรมดานะครับ ค่ะ แล้วก็ขึ้นเหนือไป ใช่ครับ ไม่ได้ผ่านบ้านเราแต่อย่างใด ขึ้นอยู่กับแต่ว่าก็มีอิทธิพลในส่วนของฝนที่ตกทางด้านภาคเหนือนิดนึงแล้วก็ทางด้านตะวันตกแล้วก็ตอนกลางของประเทศส่วนหนึ่งก็คือภาคกลางตอนล่าง ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ใช่ครับใช่ครับ ค่ะ แต่ตอนนี้สลายตัวไปแล้วถูกไหม ครั คะ บสลายตัว บ แล้ว ริษัท ครับ ตามมาด้วยซุปเปอร์ไต้ฝุ่นมังคุด ครับก็คือ ตอนนี้อยู่จุดไหนยังไงคะ ตอนนี้อยู่วันที่ 14 นี่อยู่ที่นี่ฮะอยู่ตรงก่อนจะเข้ามะนิลานะครับวันนี้ตอนเช้านะฮะแล้วก็คาดว่าจะเข้ามามะนิลาเนี่ยวันนี้คืนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับเข้ามะนิลานะครับยังเป็นไต้ฝุ่นระดับ5นะครับช่วงนี้เป็นไต้ฝุ่นระดับ5พอเข้ามะนิลา สูงสุดแล้ว5นี่สูงสุดแล้ว ครับพอเข้ามะนิลาเนี่ยก็จะเหลือระดับ 3 มันจะลดความรุนแรงลง เพราะว่าเขาขึ้นแผ่นดินใช่ไห ใช่ ม ครับ คะ พอขึ้นแผ่นดินการปะทะตัวโครงสร้างตัวสภาพภูมิประเทศที่เกิดขึ้นบนเกาะครับ โอ้แต่เขาเกิดมาเดินทางไกลเหมือนกันนะคะที่ เดิ อน ยู่ ทาง ใน ไกล น้ กว่าจะเปลี่ยนสีนะครับก็เปลี่ยนสีช่วงก่อนจะเข้าครับเป็นระดับ 5 สีของมันก็คือจะเป็นตัวบ่งบอกความรุนแรงของตัวพายุสีเขียวสีฟ้าเบาสุด ค่ะ ครับแล้วก็เป็นสีเขียวพายุโซนร้อนสีเหลืองก็ขึ้นมาพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3ก็มาที่ระดับ 5 ตัวนี้ ำคือพอเขาอยู่ในน้ำเนี่ยเขาจะสามารถเก็บพลังงาน ใช่ครับ พัฒนาตัว ใช่ครับ ยิ่งเดินทางในน้ำไกล ครับ มันก็จะยิ่งสามารถ เก็บ ที่ ควา จะ มชื้นในตัวที่เกิดในทะเลเนี่ยความชื้นจะขึ้นมาเป็นลักษณะของ คือถ้าจุดเกิดเขาใกล้ๆนี่เขาอาจจะไม่ได้แรงขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ครั คะ บใช่ครับ อ๋อพอขึ้นคาดว่าจะขึ้นที่ลูซอนเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์คืนนี้ ใช่ครับคืนนี้ครับ คราวนี้ความเสียหายเราจะเห็นภาพยังไงบ้างคะเป็นระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นเนี่ยค่ะ ก็จากรูปที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือถ้าเทียบกับของญี่ปุ่นก็คือระดับ 5 เข้าไป เจบีก่อนหน้านี้โอ้โหเห็นความเสียหายญี่ปุ่นเยอะ อัน มา นั้ ก นแรง นะ มากนะครับแต่อันนี้ก็คือถ้าเข้าที่ฟิลิปปินส์ระดับ 3 ความรุนแรงก็ยังมีอยู่นะครับเป็นไต้ฝุ่นที่ ค่ะ ความรุนแรงลมประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นความเร็วลมที่หมุนตรงศูนย์กลางนะครับ โอ้โหแล้วมันแรงแค่ไหนคะไอ้ความเร็วลม 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรานึกภาพเราขับรถ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วของมันนะครับเวลา อ๋อ ปะทะหรืออะไรเงี้ยค ค่ะ วามรุนแรงจะเยอะมากครับ พอศูนย์กลางมัน200แล้วไอ้ที่หมุนข้างๆเนี่ยมันก็จะเร็วตามไปด้วย ใช่ นะคะ ครับใช่ครับ อืมเห็นบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยกำลังเตรียมอพยพดูแลคนที่คาดว่าจะกระทบ4 ล้านกว่าคน มันจะต้องเป็นวงกว้างขนาดนั้นใช่ไหมคะคือเราจากที่เราเห็น ใช่ครับ ภาพตาพายุแล้ววงมันใหญ่ขนาดนั้น วงสีแดงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีรูปให้ดูว่าฝนตกเป็นบริเวณกว้างก็บริเวณนั้นก็คือทั้งลมทั้งฝนจะแรง ค่ะ ครับ มันจะอยู่นานไหมคะที่ฟิลิปปินส์ วันเดียวนะฮะหมายถึงว่าวันเดียวที่ฟิลิปปินส์แล้วก็จะลงทะเลเลย ลงเลย ครับ แสดงว่าเขาจะได้ผลกระทบหนักๆคือคืนนี้กับพรุ่งนี้ ใช่ครับช่วงเช้าครับ ที่จะเห็นภาพความเสียหายเกิดขึ้น ใช่ครับ โอ้เห็นว่าผู้นำฟิลิปปินส์นี่เครียดมากเลยนะคะต้องเตรียมรับ เสี่ยง มือ ต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก็ต้องรับมือให้ได้ครับ ค่ะ ก็คือขึ้นตรงนี้1วันเป็นระดับ3จาก5ปุ๊บขึ้นแผ่นดินแผ่นดินที่ฟิลิปปินส์เป็นระดับ ครับ 3ลงทะเล ครับพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกกลายเป็นระดับ4นะครับการคาดการณ์เนี่ยว่าจะเป็นระดับ4ในช่วงระหว่างฟิลิปปินส์กับพื้นแผ่นดินของจีนเนี่ยเป็นดินใหญ่นะครับ คือเหมือนเขาลงมาเก็บพลังงานในน้ำ ใช่ครับ เสร็จแล้วก็คาดว่าจะเดินทาง ก็ มา คือมาถึงทางหมู่เกาะทางเกาะไหหลำแล้วก็ทางที่จะเข้าทางเวียดนามนะครับ ค่ะ คือเกาะไหหลำก็คือจากระดับ4นะครับพอถึงเกาะไหหลำก็จะลดพลังงานลงเป็นระดับ3ระดับ2ครับเป็นระดับ2 อ๋อพอขึ้นแผ่นดิน เป็น ก็ลด 2 พลังงานลงเป็น2โอ้ลงที2ระดับ ใช่ครับ ไห เพ ม ราะ คะ ปกตินี่มันจะไม่ลดเร็วขนาดนี้นะฮะ ค่ะ เพราะว่าคาดว่าเนื่องจากวัฏภาพของอากาศในบริเวณพื้นที่บริเวณนี้แล้วก็ความกดอากาศสูงที่ค่อนข้างจะแห้งครับส่วนหนึ่งครับก็จะทำให้ตัวพายุเนี่ยลดความรุนแรงลงไปถึง ความกดอากาศสูงคืออากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมา ใช่ครับ มันมีส่วนทำให้สลายพลังงานของพายุได้เหรอคะคุณ ครับ นายรุธ ก็มีก็คือเป็นกับว่าความกดอากาศนี่ก็คือจะลักษณะของดัน ความแห้ง จัดความแห้งส่วนหนึ่งนะครับ ก็สลายความชื้น ครับผม ในพายุ ครับ ซึ่งเป็นลักษณะของความชื้นของฝนได้ มันก็เลยขึ้นมาแล้วลงเป็นระดับ2 ครั นะ บ คะแต่ก็ยังเป็นไต้ฝุ่นอยู่ถูกไหมคะ ยังเป็นไต้ฝุ่นระดับ2ครับ เมื่อขึ้นแผ่นดิน ครับ แล้วมันจะยังไงต่อคะ จากนั้นก็จะมีหลังจากขึ้นแผ่นดินแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นพายุโซนร้อนเข้าที่ทางเวียดนามทางฮานอยตอนเหนือนะครับ แล้วก็เข้ามาทางลาวเป็นพายุโซนร้อนเข้ามา แล้วก็จะเป็นลักษณะของdepression นะครับเมื่อเข้าทางพม่านะครับและคาดว่าจะไปสลายตัวที่บังคลาเทศนะครับ คือไม่คาดว่าไม่น่าจะผ่านประเทศไทย แนวศูนย์กลางนะครับไม่คาดว่าจะไม่ผ่านทางประเทศไทย แต่ว่าอิทธิพลของตัวเท่าที่เห็นนะครับตัว ก็ตามใหญ่มาก ตามใหญ่นะ ค่ะ ก็คือทั้งลมทั้งฝนนี่อาจจะมีส่วนทางด้านภาคเหนือตอนบนบริเวณในประเทศลาวแล้วก็บริเวณจังหวัดตามแนวริมแม่น้ำโขงนะครับตอนเหนือนะครับจะเป็นทางหนองคายบึงกาฬนครพนมอะไรพวกเนี้ยอาจจะได้รับผลกระทบบ้าง แต่ต้องบอกว่าเป็นการคาดการณ์ณวันนี้ ครับณวันนี้พายุอยู่ตรงนี้ตัว ค่ะ ศูนย์กลางพายุ มันมีโอกาสจะเบี่ยงเบนขึ้นลงหรือเข้าประเทศไทยได้ไหมคะเพราะอย่างลูกที่แล้วเบบินคาตอนแรกไม่คิดว่าจะเข้า แต่สุดท้ายก็มาผ่าน ครับ ในเฉียดในพื้นที่ภาคเหนือของบ้านเรา ครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัย ก็ส่วนหนึ่งก็คือตัวความกดอากาศ ค่ะ นะครับที่อยู่ตอนบนนะครับความรุนแรงตัวของความรุนแรงของตัวพายุเนี่ยเวลาเราเข้ามาในบริเวณพื้นดินนะครับ ค่ะ แผ่นดินเนี่ยมันจะมีทั้งภูเขาสภาพภูมิประเทศที่ไม่ได้ราบเรียบนะครับมันก็จะมีการลดหรือว่าอาจจะมีการเบี่ยงเบนบ้างนะครับแต่ว่าเราก็ต้องติดตามในช่วงที่มันเริ่มขึ้นแผ่นดินแล้วนะครับว่าจะเบี่ยงเบนไปเยอะขนาดไหนนะครับ หรืออาจจะแรงขึ้นได้ไหมคะ ไม่แรงขึ้นแล้วครับพอผ่านจากทะเลขึ้นมาบนแผ่นดินแล้วเนี่ยก็แนวโน้มจะลดลงครับ หมายความว่าตอนที่เขาลงทะเลมีโอกาสจะเก็บพลังงานแล้วแรงขึ้น มากกว่านี้ มากกว่านี้ได้หรือ อันนี้ เปล่า จากโมเดลที่ทางต่างประเทศเขาคาดการณ์ ค่ะ รวมถึงทางของไทยเราคาดการณ์ก็คือคิดว่าจะไม่รุนแรงขึ้น ค่ะ เอาไปดูแผ่นต่อไป ครั ค่ะ บ คุณผู้ชมคะ ครับ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ตัวมังคุดนะฮะว่าลักษณะของตัวความรุนแรงของพายุนะครับ วันนี้นะครับ14 กันยานะครับความรุนแรงอยู่เป็นระดับ5สีม่วงนะครับ ค่ะ ครับพอขึ้นเกาะลูซอนปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นระดับ3นะครับ ค่ะ ซึ่งเป็นทางแบบจำลองของทางต่างประเทศที่เขาทำไว้นะครับ ค่ะ แล้วพอลงทะเลนะครับก็จะมีอีก2 วันนะครับวันที่15 16ก็คือลงทะเลแล้วจะเห็นได้ว่าวันเดียวนะครับผ่านฟิลิปปินส์แล้วก็ลงทะเลเลยแล้วก็พัฒนาตัวเองเป็นอายุไต้ฝุ่นระดับ4เพิ่มขึ้นมาอีก1ระดับ ก็คืออธิบาย ครับ เมื่อกี้เพิ่มเติมนะ ใช่ครั คะ บ เอาไปดูแผ่น ใช่ครับ ต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ตัวพายุนะครับมังคุดวันที่ 14 วันนี้นะฮะตอนเที่ยงนะครับก่อนจะเข้าทางเกาะลูซอนที่ตัวฟิลิปปินส์นะครับตัวพายุเนี่ยเริ่มมีผลกระทบแล้วนะฮะหมายถึงว่าตัวศูนย์กลางยังไม่เข้ามานะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือตัวฝนต่างๆพวกนี้นะครับมันจะดึงแนวตัวเมฆหรือว่าความชื้นต่างๆเนี่ยมาเข้าศูนย์กลางนะครับทำให้วันนี้นะครับที่ประเทศไทยก็ฝั่งตะวันตกนะครับส่วนหนึ่ง มีฝน ภาคกลางมีฝนนะฮะตอนนี้ครับ อ๋อ นี่ก็คือนี่เขาอิทธิพลดึงกันเนี่ยจนกระทั่งบ้านเรามีฝนในช่วงนี้เลยนะ ใช่ คะ ครับเป็นดึงมาจากทางตะวันตก อ๋อ แต่นี่คือพายุนี่ใหญ่กว่าเกาะลูซอนอีกเรียกว่าขึ้นไปแล้วทับเกาะลูซอนทั้งเกาะได้เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูภาพต่อไปว่าทับขนาดไหน ไปดูค่ะ ครับ
อันนี้ครับเต็มตรงนี้เป็นส่วนเหนือของลูกศรครับตัวมะนิลาอยู่ตรงนี้ก็ได้รับผลกระทบนะครับฝนแล้วก็ลมที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับฝนบ้านเราไหมคะใช่ครับส่วนหนึ่งก็คือดึงจะเป็นดึงฝนที่ถูกดึงมาเข้าตัวตาพายุตัวนี้ครับคือวันเสาร์คือคืนนี้ตี 3ตัวนี้ฟิลิปปินส์ครับก็จะมีผลต่อภาคกลางบ้านเราครับภาคกลางตอนแล้วก็ขึ้นที่ฟิลิปปินส์ใช่ครับค่ะไปดูต่อค่ะต่อไปดูกันนะอันนี้วันเสาร์7 โมงเช้าพรุ่งนี้7 โมงเช้าก็ยังอยู่ตรงนี้โอ้เต็มก็โดนที่ฟิลิปปินส์เต็มบ้านเราฝนอาจจะน้อยลงหน่อยครับแต่ก็ยังตกชุกอยู่บริเวณภาคกลางตอนบนกับตอนล่างนะครับภาคตะวันออกนะครับค่ะไปดูแผ่นต่อไปเลยค่ะอันนี้คือออกแล้วพรุ่งนี้4 ทุ่มออกจากเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์แล้วจะเห็นว่าขนาดเริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วใช่ค่ะแต่ว่าบ้านเราก็จะแถบอีสานล่างตะวันออกกรุงเทพครับผมค่ะแต่ฝนเยอะไหมคะแบบนี้ก็ถ้าสีแดงก็คือตอนนับชั่วโมงนี้ก็คือประมาณ100 มิลลิเมตรต่อ3 ชั่วโมงนะครับประมาณตกนานๆถ้ามันแช่นานๆก็คูณเข้าไปครับตามจำนวนชั่วโมงที่แช่อยู่ครับแต่ว่าเห็นได้ว่าค่อนข้างจะเร็วนะฮะวันเดียวผ่านเกาะผ่านเกาะได้เลยเพราะพายุใหญ่มากแล้วเดินทางด้วยความเร็วเกือบเร็ว200 กิโลเมตร200นี่คือตัวความเร็วบริเวณศูนย์กลางครับบริเวณแบบนี้แต่ว่าการเคลื่อนตัวเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทิศทางนี้ครับค่ะมาดูแผ่นต่อไปค่ะวันอาทิตย์และ4 ทุ่มค่ะที่4 ทุ่มคืนวันอาทิตย์นะครับจะเข้าไปที่ทางเกาะไหหลำกับจีนนะครับส่วนนี้นะครับตอนนี้ก็คือพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นระดับ3ระดับ2ต่อเข้าไประดับ2จาก4นะครับแล้วก็ลดลง2ลดหายไปสเกลหนึ่งก็คือหมายถึงว่าความรุนแรงเนี่ยลดลงไปได้อย่างเห็นได้ชัดค่ะแต่จะเห็นได้ว่าบ้านเรายังปราบปรายไม่ค่อยได้มีฝนอะไรนะคะก็จะมีทางภาคใต้บ้างบางส่วนครับค่ะไปดูต่อค่ะวันอาทิตย์เราไปดูวันจันทร์บ่ายโมงเช้าเอาละขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วนะครับขึ้นฝั่งเอาวันจันทร์กลับมาก่อนค่ะวันจันทร์กลับมาก่อนค่ะวันจันทร์เมื่อกี้ยังไม่พูดเลยค่ะแผ่นก่อนหน้านี้วันจันทร์ก็คือขึ้นทางเวียดนามตอนเหนือที่ฮานอยนะครับคือถึงแม้ตัวตอนขึ้นมาบนที่ฝั่งที่ฮานอยเนี่ยจะเป็นพายุโซนร้อนนะครับแต่ว่าปริมาณฝนนะครับก็ยังตกมากอยู่เนื่องจากพายุตัวความเร็วลมตรงนี้มันจะลงอยู่ประมาณสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าการเคลื่อนตัวไปเนี่ยก็ยังไปช้าลงนะครับฝนก็จะตกเป็นบริเวณกลางนะครับแต่ก็ทิศทางของลมก็จะเห็นได้ว่ามีการดึงมวลอากาศขึ้นมาแบบนี้แต่ก็บ้านเรายังไม่มีแต่จะเป็นรอบข้างภาคตะวันตกฝั่งใต้ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นกัมพูชาเวียดนามตอนใต้ตรงนี้ไปใช่ครับกับในทะเลค่ะวันอังคารค่ะวันอังคารตี 1คืนวันจันทร์ก็คือวันจันทร์เป็นต่อวันอังคารตี 1นี่ก็คือจะเริ่มเข้ามาที่ผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยตอนบนที่เชียงรายน่านนะครับก็คือที่เก่าที่ทางเบบินชาเคยส่งผลกระทบตรงนี้นะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในทางลาวนะครับลาวเหนือทางหลวงพระบางนะครับทางเวียงจันทร์พวกนี้ก็คือน้ำที่ตกมาบริเวณนี้นะครับจะทำให้ตัวแม่น้ำโขงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นการระบายน้ำที่ว่าเรามีปัญหาอยู่ก็จะเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากว่าตัวพายุตัวนี้มีผลกระทบแต่ดิฉันแปลกใจพายุเข้ามาใกล้จังทำไมบ้านเราไม่มีฝนตกทั้งที่ก่อนหน้าอยู่ตรงนู้นฟิลิปปินส์แล้วฝนเราทั่วกระจายหมดเลยคะก็คือตัวนี้เป็นเรื่องของการกระจายตัวของตัวความชื้นมันจะเป็นรอบๆด้านนี้เป็นร่องครับแบบนี้ครับค่ะแสดงโชคดีตรงนี้ยังไม่ได้รับผลยังไม่มีมันก็จะเป็นจังหวะที่ความชื้นครบหรือยังคะมีอีกเพจใช่ไหมคะมีครับไปดูเลยค่ะวันอังคารทุ่ม 1เข้าไปพม่าแล้วครับแต่ฝนกระจายตัวมากครับตอนนี้ก็เริ่มกระจายตัวครับเดี๋ยวว่าทิศทางเริ่มไม่ได้เป็นรูปที่ชัดเจนแล้วครับแต่ว่าการกระจายตัวก็จะมีฝนตกภาคกลางกับภาคตะวันออกเหนือนะครับแล้วก็ตะวันตกก็จะเริ่มเข้ามาอีกนะครับโอเคเรียงมาเลยค่ะอีก2เพจค่ะเรียงมาเลยวันพุธ7 โมงเช้าออกไปแล้วครับออกไปแล้วนะครับแต่ว่าจะมีผลต่อทางตะวันตกของไทยนะครับแล้วก็ทางภาคกลางมีสีฟ้านี่ก็ยังมีฝนตกนะครับไม่ได้ตกเลยนะครับตอนตกนะครับตอนออกภาคกลางตอนล่างนะครับภาคอีสานก็ยังมีอยู่นะครับนิดหน่อยครับผมค่ะสุดท้ายค่ะแสดงว่าจะมีผลกับเราจนถึงวันพุธโดยประมาณ19 กันยายนอันนี้ก็จะให้เห็นเรื่องของสภาพความกดอากาศนะครับของทางข้อมูลจากกรมอุตุนะครับตัวศูนย์กลางพายุเนี่ยนะครับอยู่ตรงก่อนฟิลิปปินส์อยู่นี่นะฮะเห็นได้ว่าเราคาดการณ์ว่าปกติถ้าคนดูทั่วไปเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าตัวพายุเนี่ยจะมาตามร่องความกดอากาศตัวนี้แต่ว่าด้วยความแรงของพายุเนี่ยนะครับทำให้ทิศทางเนี่ยเฉียงขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ตัวความแรงของพายุเนี่ยแรงกว่าความกดอากาศสูงนะครับ
นะก็คือทิศทางตอนนี้ก็คือขึ้นเหนือขึ้นไปทางเวียดนามตอนเหนือนะครับลาวเหนือครับ หลังจากนี้เขาบอกว่าหลังจากพายุเนี่ยมี depression ลูกใหม่ก่อตัวอยู่ แล้วมันก็อาจจะมาซ้ำเติมเราอีกหรือเปล่าหลังจากพบกับมังคุดเนี่ยค่ะเอารูปการก่อตัวของ depression ลูกใหม่สิคะตอนนี้มันเป็นอะไรนะมันเป็นโซนร้อนแล้วมั้งคะ เป็นไต้ฝุ่น เป็นไต้ฝุ่นแล้วเหรอคะ ไต้ฝุ่นครับ โอลิเวีย ครับ ไหนเอามาดูหน่อยสิคะภาพเนี่ยพายุไต้ฝุ่นโอลิเวีย ครับ มันตามมังคุดมาติดๆเลยค่ะน่ากลัวไหมคะเนี่ย แต่ว่าถ้าอยู่ขวามือของเราเป็นทวีปอเมริกานะครับ ค่ะ ระยะทางตัวนี้ค่อนข้างจะไกลนะ ค่ะ เขาจะต้องผ่านตัวพื้นผิวของมหาสมุทรเนี่ยค่อน ค่ะ ข้างไกลแล้วก็ดูแนวโน้มเนี่ยนะครับ ปกติพอขึ้นมาผ่านถ้าสามารถมีแรงผ่านทางด้านศูนย์กลางของแนวศูนย์กลางของตัวอาตุแปซิฟิกได้เนี่ยที่ถ้าจะขึ้นเหนือ เขาทางญี่ปุ่นทางเกาหลีเนี่ยอาจจะต้องได้รับผลกระทบจากพายุตัวนี้มากกว่า ไม่น่าจะมาทางเรา ครับผม โอ้โห แต่คือถ้าให้ดิฉันดูจากแผนที่ดิฉันว่าไม่ไกลนะคะแต่จริงๆคือมันไกลมากใช่ไหมคะ ไกลมาก ไกลมากใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเขาเห็นอเมริกาอยู่ทางนู้นใช่ไหมคะ ครับ เขาบอกว่ามันมีซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคตรไต้ฝุ่นอยู่2ลูกไม่ใช่โคตรไต้ฝุ่นโคตรพายุอยู่2ทวีปก็คือทางซ้ายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นมังคุดทางขวามันจะเป็นเฮอริเคนฟลอเรนซ์ ครับ ที่จะเข้าสหรัฐอเมริกา ครับ ความแรงมันเท่ากันเลยเนี่ย ครับ มันจริงๆแล้วคือมันความรุนแรงไม่แตกต่างกัน ไม่แตกต่างกันเพียงแต่ว่าการเรียกชื่อของตัวพายุต่าง ใน กัน พื้นที่เกิด ครับพื้นที่เกิด เฮอริเคนก็เท่ากับไต้ฝุ่นนั่นแหละ เฮอริเคนก็ไปเกิดทางแอตแลนติกนะครับถ้าไต้ฝุ่นก็เกิดทางแปซิฟิก อย่างนี้ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะท่านรองเลขาคะ ก็ลูกใหม่ที่เข้ามาคงต้องดูไปอีกระยะหนึ่งครับ วันนี้ยังถือว่ายังไม่น่าจะมีผลกระทบกับบ้านเรา ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึง2ลูกไล่กวดกันมาเนี่ยนะคะ คือดิฉันฟังมาว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าการที่พายุ2ลูกไล่กวดกันมาแบบนี้หมายถึงบริจัทกับมังคุดเนี่ย ครับ มันเกิดขึ้นยาก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันแสดงให้เห็นว่าต่อไปนี้ทิศทางความรุนแรงของพายุย่านนี้จะเปลี่ยนไป หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยพายุมันจะเข้าหลักๆ ที่อนุภูมิภาคแม่น้ำโขงและแทนที่จะขึ้นเหนือไปทางไหหลำไปทางฮ่องกงไปทางญี่ปุ่นอะไรทำนองเนี้ยจริงหรือไม่อย่างไร2ท่านคิดยังไงคะท่านรอง คือผมมองถึงว่ามันเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนไป เราสังเกตหลายอย่างเราเจอ แม้แต่ฝนตกทุกวันนี้เราจะเจอฝนตกที่ตกแช่อยู่เป็นจุดๆซึ่งเมื่อก่อนจะไม่ค่อยเคยเจอ บางครั้งเราขับรถผ่านไปสัก 2-3 กิโลจากที่ตกหนักเป็นฝนแห้งเลยนะครับบางพายุบางตัวผ่านไปแล้วก็วนกลับมาอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีนี่เป็นเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปเยอะอาจจะมีปัจจัยหลายๆเรื่องทั้งอุณหภูมิในน้ำทะเล ทั้งกระแสลมในอากาศตรงนี้เป็นส่วนที่แปรเปลี่ยนจากเดิมครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าหลักๆ คืออนุภูมิภาคแม่น้ำโขงหมายถึงบ้านเราใช่ไหมคะต่อไปนี้พายุยิงตรงมาบ้านเราเยอะขึ้น ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับคิดว่าสถิติที่เคยมีการตรวจวัดเส้นทางพายุเนี่ย ค่ะ ครับก็จะมีทิศทางของมันว่าช่วงสิงหาไปทางไหนกันยาไปทางไหนตุลาไปไหนส่วนใหญ่พอสิงหาขึ้นข้างบนมันก็จะเข้าไป ขึ้นข้างบนหมายทางญี่ปุ่น ทางญี่ปุ่นทางเกาหลีอะไรพวกนี้ครับพายุมันจะมาเยอะนะไม่ได้มาประมาณปีหนึ่งก็30-40 ลูก แต่ว่าก็จะทิศทางช่วงสิงหาก็จะขึ้นข้างบนพอช่วงกันยาก็อาจจะมีบางส่วนนะครับมาถึงตรงเข้ามาไทยแต่ว่าบางทีก็จะสลายไป ค่ะ ครับติดเวียดนามติดลาวก็จะสลายไป โอเค พอหลังจากนั้นตุลาก็จะเริ่มลงใต้นะครับทางพายุก็บางทีก็จะลงข้างล่างเพราะเหมือนจะมุกพุ่งมาทางเราแต่ว่าจะลงข้างล่างครับจากสถิตินะครับ ค่ะ เอาล่ะ อันนี้เราดูภาพรวมเส้นทางพายุไปแล้วค่ะสำหรับบริจาร์กับมังคุดพักสักครู่ช่วงหน้ามาดูว่าแล้วผลกระทบกับบ้านเราน้ำจะเยอะแค่ไหนทำไมเขื่อนหลักต้องเร่งพร่องน้ำแสดงว่าน้ำจะมาเยอะแล้วจะท่วมหรือเปล่า สักครู่ช่วงหน้ามาหาคำตอบกันค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเจาะลึกข่าวร้อนค่ะสำหรับช่วงที่แล้วเราดูเรื่องของพายุไปแล้ว2ลูกเป็นยังไงคราวนี้จะมาดูเต็มๆผลกระทบกับบ้านเราจุดไหนอย่างไรจะท่วมหรือเปล่าเนี่ยนะคะ จากการที่เราดูพายุเมื่อสักครู่คุณอภิรุธคะห่วงอะไรบ้าง ก็จะเห็นได้ว่าตัวพายุเนี่ยมันทำให้ฝนนะครับทิศทางของฝนหรือว่าบริเวณที่ฝนที่ตกเนี่ยมันจะมาซ้ำเก่ากับพายุที่เคยผ่านมาแล้วทั้งเซินตินทั้งปีวินคาครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนบนทางเชียงรายทางน่านภ
ภาคตะวันตกนะครับทางเขื่อนที่แก่งกระจานที่ต้องเร่งระบายน้ำในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือภาคตะวันออกที่ตอนนี้ก็คือฝนตกค่อนข้างเยอะก็คือบริเวณที่ฝนตกจากพายุเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงขอบทั้งหมดรวมทั้งขอบบริเวณแม่น้ำโขงริมแม่น้ำโขงครับตรงนี้ก็คือจะทำให้ปัญหาที่มันยังไม่ได้คลี่คลายเนี่ยจะเป็นการเพิ่มนะครับเพิ่มปัญหาให้กับในพื้นที่อีกส่วนเรียกว่าซ้ำจุดเดิมแล้วจะรับไหวไหมครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวต้องถามท่านรองเลขาท่านรองสำเริงคะถามนี้ดีกว่าคือปริมาณน้ำที่มาเนี่ยเราจะต้องรับตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนและปริมาณน้ำที่เราคาดการไว้เนี่ยมันจะมาเยอะไหมคะคือเราคาดจากปริมาณพายุแล้วก็ฝนที่คาดไว้เนี่ยก็น่าจะมาพอสมควรแต่ว่าในสิ่งที่เราเตรียมแผนไว้ตั้งแต่ก่อนฤดูฝนจริงๆแล้วทางสทช.เนี่ยได้รับมอบหมายจากคณะอนุกรรมการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะครับซึ่งเราก็มีการเตรียมการมาตั้งแต่พฤษภาแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่เริ่มวันที่3 พฤษภาคมนะครับในส่วนที่ท่านประธานอนุกรรมการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำท่านพลเอกชัดชัยสาริกัญญะนะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการนะครับภายใต้คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับก็คือตั้งแต่วันที่3 พฤษภาเนี่ยเราเริ่มแล้วเรารู้แล้วเราต้องเตรียมรับมือซึ่งตอนเริ่มเนี่ยวางแผนกันเลยว่าเอาสถานวิเคราะห์เอาพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในประเทศเราตามสถิติว่าจุดไหนที่เคยมีพื้นที่ที่มีฝนตกแล้วเกิดน้ำท่วมซ้ำซากเอาตรงนั้นมาวิเคราะห์กันก่อนเป็นจุดที่ว่าเป้าหมายนะครับแล้วก็เริ่มที่จะสร้างกระบวนการไปสู่การรับรู้กับประชาชนในพื้นที่โดยครั้งแรกนะครับในวันที่4 มิถุนายนเนี่ยซึ่งจุดจากมิถุนายนวันที่4 มิถุนายนเนี่ยมีการประกาศสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนโดยเปิดตัวที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในการเปิดงานหลังจากนั้นเนี่ยก็ลงไปพื้นที่4 ภูมิภาคทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคใต้พอจบการสร้างการรู้พอดีครับพายุเข้าเลยมาพอดีเลยครับตอนนั้นเซินตินเข้าครับพอเซินตินเข้าในช่วงที่ประมาณ 19-26 กรกฎาคมนะครับตรงนั้นจะมีน้ำปริมาณน้ำในเข้าเขื่อนปริมาณสูงหลายเขื่อนนะครับรวมถึงแก่งกระจานเกือบที่จะเต็มเข้ามาสูงในวันเดียวถึง160 ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกันนะครับในตอนนั้นก็มีการทางท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการเชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าพูดคุยแล้วก็สั่งให้ทางสทช.เนี่ยตั้งศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวขึ้นมานะครับในวันที่2 สิงหาตั้งศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวขึ้นมาเลยครับพอตั้งศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวขึ้นมาเนี่ยวันที่6น้ำเริ่มล้นสปินเวย์ขึ้นกันนะครับซึ่งช่วงนั้นก็มีการลงพื้นที่ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งรองนายกรัฐมนตรีแล้วใช้ในส่วนของพื้นที่ของเพชรบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ในการจำลองในการบูรณาการในการบริหารจัดการพูดถึงเพชรบุรีนี่ก็ผ่านวิกฤตมาได้2 รอบเหมือนกันนะคะจำได้ว่า2 รอบตั้งแต่เซินตินมาถึงล่องมรสุมแล้วมันหนักกว่าเบบินคานะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ว่าเราผ่านพ้นจากการเตรียมการมาก่อนแล้วครับไปดูผลกระทบแผ่นต่อไปค่ะคือเราประเมินจากในส่วนที่เกิดทั้ง2 ส่วนแล้วเนี่ยทั้งเซินตินเบบินคาเนี่ยเราก็มาประเมินว่าจุดสังเกตดูว่าในส่วนของที่เซินตินครับมีฝนตกที่ไหนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือแถบริมแม่น้ำโขงนะครับสกลนครมุกดาหารนครพนมแล้วพวกนี้ใช่ไหมตะวันตกครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีและภาคใต้แล้วปริมาณฝนดูสิครับตรงนี้ถึง600ตรงนี้ถึง300 กว่า400 กว่าเยอะมากนะคะแต่พอมาถึงเบบินคาปรากฏว่ายังซ้ำที่เดิมครับจุดเดิมครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดภาคใต้และตรงภาคใต้ตรงนี้เป็นจุดที่หนักคือเพชรบุรีปริมาณน้ำฝนไม่ได้มากกว่าครั้งแรกแต่ครั้งแรกมันเยอะแล้วไงคะใช่ครับถือว่าทั้งพื้นที่เนี่ยอิ่มตัวไปด้วยน้ำแหละนะครับในส่วนนี้ก็จะทำให้เกิดผลกระทบเพราะตรงนี้ก็จะเกิดผลกระทบกับพื้นที่เกิดน้ำท่วมขึ้นในหลายๆพื้นที่นะครับมาดูภาพตัดไปจะน่าจะแสดงให้เห็นในเรื่องของพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมนะครับสังเกตนะฮะในช่วงเซินตินเกิดท่วมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือริมแม่น้ำโขงทั้งหลายริมแม่น้ำโขงครับแต่พอถึงเบบินคาเนี่ยมาเริ่มจากน่านที่น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มใช่อีสานเนื่องจากซ้ำเดิมแล้วมาเพิ่มเติมด้วยเพชรบุรีตะวันออกจะไม่มีแต่น้ำเยอะนะใช่ครับมีน้ำเยอะครับในช่วงนั้นนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าพื้นที่ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่เราเคยสแกนพื้นที่วางแผนมาก่อนล่วงหน้าแล้วเหมือนกันว่าต้องเกิดซ้ำพื้นที่เหล่านี้นะครับทุกครั้งที่มีฝนตกครับมาดูแผ่นต่อไปค่ะ
อันนี้คือสถานการ เป็น ณ์ ปัจจุบันครับ ปัจจุบัน หลังจากที่ผ่านพ้นมาแล้ว ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ คือยังระบายไม่หมดใช่ไหมคะ ใช่ครับ เนื่องจากอะไรที่ผ่านมามีอยู่ช่วงวัน2-3 สัปดาห์ที่แม่น้ำโขงสูงมาก ระบายลงไม่ได้ น้ำจะล้นตลิ่งมา ซึ่งตอนนั้นฝนตกในบ้านเราไม่ได้มากด้วยนะครับ แต่บังเอิญว่ามีฝนจากสปป.ลาวลงแม่น้ำโขงลงมาเราระบายไม่ได้ กับปัจจุบันเจอที่ตอนออกนครนายกปราจีนบุรีที่น้ำท่วมขังมาสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับที่จุดนี้ปัจจุบันครับ ค่ะ อันนี้มาจากสาเหตุอะไรคะ ตัวนี้ก็เป็นร่องมรสุมที่พาดผ่านธรรมดาไปเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพฤติกรรมของฝนอยู่นี้แปรเปลี่ยนไปนะครับ มีการตกแช่อยู่ในที่เดิมวนๆอย่างนั้นก็ยังซ้ำเติมทุกวันนี้ยังตกอยู่ แล้วทำให้เขื่อนอย่างขุนด่านประการชน ก็มีผลกับตรงนั้นซึ่ง กลับจาก เขื่อนขุนด่าน นฤบดิน ประการชนกับนฤบดินที่อยู่ปราจีนบุรีกับนครนายกเนี่ย ค่ะ ก็ต้องเร่งระบายน้ำมาอย่างต่อเนื่อง ค่ะ น้ำยังไม่ได้เต็มความจุครับ แต่เยอะ จำเป็นต้องระบายออก แต่ก็ต้องระบายออกตามความจุของลำน้ำด้านล่าง เนื่องจากแม่น้ำ2 สายทั้งนครนายกทั้งปราจีนเนี่ยก็จะไหลมารวมกับบางปะกงไหลลงสู่ทะเล ค่ะ การที่แม่น้ำ2 สายมารวมกันจุดบรรจบของแม่น้ำเนี่ยก็จะเกิดระดับน้ำที่ท่วมขึ้นเป็นวนกันทำให้ระบายลำบากพอระบายลำบากเราก็ห้องน้ำได้ไม่มาก ไม่สามารถจะทำให้ระบายน้ำหาที่ว่างในของขุนด่านกับนฤบดินได้ครับ น้ำก็เลยยังเยอะนะ ใช่ จุด ครับ นี้ไปดูต่อค่ะ อันนี้เราเห็นน้ำท่วมนะปัจจุบันไปแล้วว่ามีอีสานกับตะวันออกนะคะ อันนี้ผ่านไปเลยก็ได้ พูดถึงพายุ อย่างที่เมื่อกี้คุณอวิรุธพูดแล้วนะคะ ผ่าน2 แผ่นนี้ไปได้เลยค่ะ กระแสลมเช่นเดียวกันครับ ค่ะ ไปอีกแผ่นหนึ่งค่ะ จะได้ดูผล อันนี้คือ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะโชว์ว่าหลังจากที่ตั้งศูนย์เฉพาะกิจขึ้นมาแล้วเนี่ยครับเราได้พัฒนาในการพยากรณ์อากาศและพยากรณ์ ค่ะ ฝนจากหน่วยงานซึ่งเดิมมีกรมอุตุนิยมวิทยา และก็สสนกพยากรณ์วันนี้ทั้ง2 หน่วยมีการร่วมกันพยากรณ์และทำมาเป็นแผนที่เดียวกัน เราเรียกว่าเป็นวันแมป วันแมปนี่คืออะไร ครับ อะไรกับอะไรคะที่จะให้เราเห็นอะไรคะ ก็จะแสดงว่าในเดือนกันยายนเนี่ยฝนจะตกบริเวณไหน ทั้งที่เมื่อ ค่ะ ก่อนจะมีคนพยากรณ์ต่างคนต่างพยากรณ์ ค่ะ นะครับแล้วก็เราจะเชื่อใครดี ค่ะ เพราะต่างคนต่างค่ายต่างคนต่างนักวิชาการที่ต่างกัน ค่ะ วันนี้รวมมาพยากรณ์ร่วมกันมาโชว์วันแมปด้วยกันจะสังเกตว่าเดือนกันยายนเนี่ยจะมีฝนตกบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสานล่าง ด้านล่าง ค่ะ ภาคตะวันออกภาคกลางและภาคกลางตอนบนรวมถึงภาคเหนือบางส่วน แล้วก็ ใต้ ภาคใต้ ค่ะ นี่เป็นเดือนกันยาที่เรานี่คาดการณ์ตั้งแต่ก่อนที่จะสิ้นเดือนสรุปว่าเป็นอย่างนี้ ค่ะ แต่เดือนตุลาคมจะสังเกตว่าจะเบาบางลง ค่ะ จะเหลือในส่วนของภาคตะวันออกลงภาคกลางลงถึงภาคใต้ อันนี้เป็นจุดหนึ่งก็ที่ทำตรงนี้เพราะอะไรทำตรงนี้จะเป็นตัวพยากรณ์ว่า แล้วในเขื่อนน้ำในเขื่อนที่เรามีที่เราสรุปเคยไว้ว่า ตรงไหนมีความ จะมีน้ำมาเติมเท่าไหร่ 80%แล้วกี่เขื่อน ค่ะ นะครับต่ำกว่า 30% กี่เขื่อนตรงส่วนนั้นจะเป็นตัวบอกว่า แล้วถ้าฝนตกอย่างนี้จะมีผลยังไงกับเขื่อนเรานะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่าเดือนกันยาเนี่ยน้ำฝนก็จะอาจจะมาเติมในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันตก ใช่ ที่เราเป็นห่วงแต่ว่าภาคเหนือเนี่ยจะน้อยแล้วนะ ไม่มีฝนแล้วนะ ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง จะเก็บน้ำได้แค่นี้แล้วนะ ในการจัดการในอนาคตต่อไปครับ ตุลาก็จะไม่ค่อยมีฝนแล้ว ใช่ครับ จะเริ่มหายจะลงไปภาค ถ้ ใต้ ด้านบน แล้ว ถ้าเขื่อนด้านบนมีน้ำน้อยอยู่ ก็จะอยู่แค่นั้น ก็ต้องหยุดแล้วฮะไม่ระบายแล้ว เหมือนตอนนี้ในเขื่อนภูมิพลกสิกิจเนี่ยเราให้ระบายให้น้อยที่สุดเท่าที่น้อยได้แล้ว เขื่อนภูมิพลมี 62% ของความจุอ่างเขื่อนสิริกิติ์มี 82% ความจุอ่าง ใช่ครับ ตอนนี้ เราก็กังวลว่าจะมีน้ำลงมาอีกหรือเป กลัว ล่า จะแห้ง ใช่ครับ ค่ะไปดูแผ่นต่อไปค่ะ อันนี้คือพยากรณ์ฝนเพื่อให้เราดูว่า ใช่ครับ ฝนจะลงมามากน้อยแค่ไหน ที่พูดถึงสักครู่นะครับ ค่ะ เราก็ประเมินว่าแล้วเขื่อนที่มีน้ำเกิน 80% ค่ะ ตอนนี้มี 32 แห่งที่ ค่ะ อยู่ในบริเวณในที่โอกาสฝนตกหล่น อือฮึค่ะ นั่นว่าแปลมีความเสี่ยงเขื่อนเหล่านี้ต้องเร่งที่จะ พร่ ยั อง จะเป็น น้ำ ต้องพร่องน้ ค่ะ ำระหว่างที่มังคุดยังไม่มามีอิทธิพลกับบ้านเรา พร่องทันไหมคะเนี่ยมังคุดอีกไม่กี่วันแล้ว ได้ เนี่ย ส่วนหนึ่งในสิ่งเหล่านี้กระทบ ค่ะ มีอะไรที่น่ากังวลอยู่แล้วครับ ก็มีขุนด่านประกันชนนฤดินทรจินดา ค่ะ วชิรานุกรศรีนครินทร์แก่งกระจานปราณบุรี พื้นที่ ห็ไห เดิมๆเลย มีผลกระทบกับจุดเดิมอยู่ สิ่งนี้แล้วก็ต้องวางแผนร่วมกัน แต่เขื่อนน้ำอูนสกลนครรอดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ก็ถือว่า พื้นที่ไม่น่จะเป็น มีความกังวลน้อยลงไปเยอะ โอเค นะครับ ค่ะ นะครับก็อันนี้ก็จะให้ดู เดือนตุลา ในส่วน ก็จะน้อยลงแล้ว ก็เช่นเดียวกันเพราะถ้าฝนน้อยก็ด้านบนก็จะน่ากังวล ค่ะ นะครับเพราะว่า โอเค จะไม่มีน้ำเข้าแล้ว ได้ค่ะไปดูแผ่นต่อไปค่ะ แผ่นต่อไปนี่พูดถึงของ ผลกระทบต่อพื้นที่ ผลกระทบ ละ ต่อพื้นที่กับ
จุดเป้าหมายที่เคยวางแผนไว้ ค่ะ สังเกตว่าปีนี้เราเริ่มที่เพชรบุรีด้วยซ้ำในการร่วมกันบริหารจัดการในการแก้ปัญหานะครับน่าจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำของบ้านเรานะครับ เป็นโมเดลได้ ใช่ครับที่สามารถจะรวมหน่วยงานทุกหน่วยงานมาร่วมวางแผนร่วมกัน ค่ะ ทั้งหน่วยงานทั้งบริการเรื่องน้ำด้วย แล้วหน่วยงานที่ดูแลในพื้นที่โดยเฉพาะ จังหวัด เพชรบุรีนะครับ ค่ะ ทุกคนมารวมกันวางแผนร่วมกัน ก็หลักๆก็คือใช้วิธีการพร่องน้ำจากตัวเขื่อนเพื่อรองรับข้างบนที่ยังลงมาเรื่อยๆจากเขื่อนปล่อยลงมาเรื่อยๆแล้วโดยใช้กลไกของการจัดการของเครื่องไม้เครื่องมือของด้านการชลประทานก็คือมีเขื่อนเพชรซึ่งเขื่อนเพชรเนี่ยจะเป็นตัวฝางอยู่แล้วก็มีการลดการระบาย ลดโดยผ่านน้ำของด้านข้างสองด้าน ค่ะ แล้วปล่อยให้ลงระบายผ่านตัวเมืองให้ จะได้ น้อย ไม่ท่วม ตามความจุที่มีอยู่ ทุกวันนี้นี่เขื่อนแก่งกระจานนี่ตัวเลขดีนะคะ ความจุอ่างเนี่ย 99%แล้ว ใช่ครับ ที่เราเห็นว่าล่าสุด วันนี้ เมื่อก่อนหน้านี้ ลงมาต่ำกว่า 106 109 110 ตอนที่มีปัญหา ตอนนี้แสดงว่าเราเริ่มพร่องน้ำไปได้เยอะแล้ว ทำมาตั้งแต่ช่วงนั้นพร่องน้ำตลอดเวลาครับไม่หยุด เพราะเรารู้อยู่ว่าช่วงนั้นเพชรบุรีข้างล่างเนี่ยช่วงฤดูฝนแท้ๆเขายังมาไม่ถึง ฤดูฝนแท้ๆเขาจะมาเมื่อไหร่คะ ก็ปกติก็ต้องเดือนตุลา อ๋อ กันปลายกันยาถึงต้นตุลา เพราะร่องฝนจะลงมา ใช่ ภาค ครับ ใต้ ใช่ค แล้ รั ว บที่ผ่านมาพยายามพูดคุยกันอยู่บ่อยๆว่าเป็นการซ้อม แล้วก็ถือว่าเป็น ที่ผ่านมาแค่ซ้อม เดี๋ยวตุลาเนี่ยเจอ ใช่ครับ เผาจริงแล้วจะรับไหวไหมโอ ซ้อม เค ซ้อมก็ถือว่าผ่านมา2 ยกแล้วครับในช่วง ค่ะ ที่แล้วสองวิกฤตที่ผ่านมาได้ แต่แสดงว่าหลังจากนี้ต้องรีบพร่องออก ใช่ครับ ให้เยอะที่สุด เพราะมันยัง100%อยู่นะคะ ยังมั่นใจไม่ได้เพราะว่ามังคุดที่ผ่านมาเนี่ยยังไงก็ต้องมีลมตะวันตกที่ใต้ตะวันตกเฉียงใต้พัด เขาดึ ผ่าน ง ด้านนี้อยู่ดีครับ ฝนจะเยอะไหมคะ ก็น่าจะต้องเยอะอีกพอสมควรครับ เยอะกว่าที่ผ่านมาไหมคะ ตรงนั้นคงพูดลำบากไม่กล้าตอบได้ฝันตรง แต่คิดว่าคงไม่ต่างกันมากนะ เราจะเห็นหน้าเห็นหลังในกี่วันคะเนี่ยที่แก่งกระจาน ก็ เนี่ย คิดว่าช่วงตั้งแต่วันที่ 17-18 น่าจะเห็นแล้วว่ามีฝนขนาดไหน สัปดาห์หน้า ครับ ต้นสัปดาห์ ครับผม เดี๋ยวเราจะรู้ว่าจะยังไง แต่ตอนนี้ ใช่ ที่ทำได้คือพร่องน้ำรอ ใช่ ไป ครับ ก่อน ใช่ครับ ค่ะ เอาละจากลุ่มน้ำเพชรบุรีมีพื้นที่ไหนที่ห่วงไหม มี คะ ลุ่มน้ำเพชรบุรีแล้วก็จะมีภาคตะวันตกเช่นกันที่น่ากังวลอยู่เหมื อั อน น นี้ กั ก็ น กังวลเป็นมาตลอดเวลา ใช่ครับ ซึ่งพยายามจะ ค่ะ บูรณาการร่วมกับของเขื่อนวัชรลงกรณ์กับเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย ค่ะ อยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ค่ะ นะครับได้มีมาการบูรณาการจัดการร่วมกัน ถือว่าเพิ่มหน่วยงานที่พูดคุยครับตอนนี้การไฟฟ้ากรมชลประทาน จังหวัดถึง3 จังหวัดครับต้องช่วงนั้นมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านเอกชัยลงพื้นที่ได้การพูดคุยประชุมกันเรียกตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรีสมุทรสงครามเพราะว่าทั้ง2 เขื่อนเนี่ยมีผลกระทบกันหมดทางด้านเขื่อนวัชรลงกรณ์เนี่ยระบายน้ำลงสู่แม่น้ำแควน้อยสีดินแควใหญ่แต่ทั้ง2 เขื่อนเนี่ยทั้ง2 ลำน้ำจะมารวมกันลำน้ำแม่กลอง ค่ะ ด้านล่างมีเขื่อนแม่กลองที่กรมชลประทานดูแลอยู่ ค่ะ เช่นเดียวกับเขื่อนเพชรเขื่อนแม่กลองสามารถจะปิดกั้นและไปตัดยอดน้ำทั้งสองข้างและระบายผ่านไปสู่สมุทรสงครามซึ่งการจัดการเนี่ยการระบายน้ำจากเขื่อนวัชรลงกรณ์เนี่ยเราพยายามพูดคุยกันและให้ปรับแผนระบายน้ำมาตลอดเวลา ค่ะ นะก็ทุกวันนี้ก็ยังมีผลกระทบกับแถวไซโยกจะมีประชาชนริมน้ำมีธุรกิจริมน้ำ ค่ะ ธุรกิจในน้ำพื้นที่ตรงนี้มีผลกระทบ ซึ่งการระบายน้ำออกมาเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งเตือนอย่างน้อย3 วันมีการแจ้งเตือนครับว่าเราจะปรับการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะคือเขาปรับเพิ่มมาตั้งแต่วันละ30 ล้าน จนขยับมา36 ล้าน53 ล้าน58 ล้าน ค่ะ ขยับมาเรื่อยๆแล้วก็มีการแจ้งเตือน ซึ่งต้องพูดคุยกับธุรกิจเหล่านั้นครับ แล้วก็มีการพูดคุยก็รับได้ ถือว่าได้มีการทำประโยชน์ร่วมกันกับการแก้ปัญหา ล่าสุดยังท่วมอยู่ไหมคะท้ายเขื่อน2 เขื่อน ก็ยังมีผลกระทบอยู่ครับ โดยเฉพาะธุรกิจริมน้ำก็จะมีน้ำที่ออกริมตลิ่งอยู่บ้างในพื้นที่ที่ทุ่มต่ำ แล้วการระบายน้ำ ครับผม การระบายน้ำทุกวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถตัดยอดน้ำใน2 เขื่อนนี้ลงได้มากน้อยแค่ไหนยังไงคะ ก็วันนี้ถือว่าระดับน้ำค่อนข้างลงมาเรื่อยๆแล้วปริมาณน้ำที่ไหลเข้าน้อยกว่าที่ไหลออกแล้ว แสดงว่าเราเริ่มพร่องแล้ว และที่สำคัญนอกจากพร่องในวิทยากรธรรมดาแล้วเนี่ยจากวชิราลงกรณ์มาถึงจุดแม่กลองเนี่ยใช้เวลาประมาณ2 วัน แต่ว่าศรีนครินทร์เนี่ยใช้เวลาประมาณไม่ถึงวัน ค่ะ เพราะฉะนั้นการพร่องน้ำการระบายน้ำเนี่ยก็เหมือนต้องมีการจัดจราจรทางน้ำด้วยจะ เพราะว่า ทำให้พอดี เขาลงเส้นเดียวกัน ใช่ครับเพราะช่วงไหนที่บางทีมีฝนตกในพื้นที่ แล้วลำน้ำสาขาไหลลง การพร่องน้ำตัวนี้ก็ทำไม่ได้เต็มที่ละก็ต้องชะลอตรงนี้ละต้องปรับให้พอดีกันให้ได้ มังคุดนี่จะส่งผลต่อ2 เขื่อนนี้ไหมคะ เพราะเมื่อกี้ก็เราก็พูดถึงตะวันตกว่า
ที่แก่งกระจานต้องรอรับแล้วอย่าง2 เขื่อนนี้จะได้รับผลกระทบไหมคะ ตรงนี้แหละที่เป็นสิ่งที่เรากังวลมาตลอ คือ ด เรายังไม่ และ รู้ พยายามบอกว่าให้เขาเร่งพร่องน้ำเร่งพร่องน้ำ ค่ะ ตรงนี้เพราะเรากังวลว่าพอถึงเวลาในด้านตะวันตกลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามา ยังไงก็ต้องพาฝนเข้ามาเหมือนที่ผ่านมา ถ้าในเขื่อนไม่มีที่ว่างรองรับฝนตกบนเขื่อนไม่ห่วงเพราะว่าบนเขื่อนเนี่ยความแข็งแรงของเขื่อนยังไงก็รับได้ครับ แต่ถ้าฝนตกบนเขื่อนแล้วน้ำเต็มแล้วล้นสปินเวย์ฝนตกในพื้นที่ด้วย ตรงนี้ที่น่าห่วง เรามีอีกไม่กี่วันเนี่ย 17 ถึง 19 อย่างที่ท่านรองเลขาบอกเนี่ยจะไหวไหมคะ เพราะตอนนี้ก็ 92-94% อยู่ ก็ ค่ะ อย่างน้อยแต่ว่าคำว่า 92-94% ของเขาเนี่ยมีปริมาณน้ำที่ยังรับได้อีกหลายร้อยล้าน เพราะว่าเขื่อนเขาใหญ่ ครับ อ๋อ เขาใหญ่ ไม่เหมือนกับแก่งกระจาน โดยเฉพาะศรีนครินท ใช่ไหม ร์ คะ ความจุเขาถึง17,000 ล้าน เอาง่ายๆเลยจะท่วมไหมคะ จะท่วมไหมผมมองว่ามันต้องมีท่วมอยู่บ้าง แต่คงไม่ได้หนักหนาสาหัสนักจากการจัดการที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ครับ เคยท่วมมาแล้วก็จะประมาณนั้นแหละ เบากว่าเดิมเบากว่าเดิม เอาเบากว่าเดิมเบากว่าเดิมอ่ะค่ะไปดูลุ่มน้ำต่อไปค่ะเราเหลืออีกกี่ลุ่มคะเนี่ย อันนี้เป็นรุ่นน้ำที่เรากังวลณปัจจุบันด้วย กังวลที่สุดไหมคะ ตอนนี้ถ้าถึงปัจจุบันวันนี้ถือว่ากังวลที่สุด โอเค เพราะเราเกิดเหตุแน่ ค่ะ ๆ ทั้งรุ่งตะวันตกเรายังมองว่าจะมาหรือเปล่าฝน ค่ะ จะมาแค่ไหน อืม แต่ตัวนี้มาแน่ๆยังไงมังคุ โดนแน่ๆ มีฝนก็โดนแน่ๆแล้ววันนี้น้ำเต็ม เต็ม อยู่ แล้ แล้ว วนะครับ ในส่วนของนครนายกมีเขื่อนขุนด่านรองรับ แต่ ค่ะ รับได้บางส่วน เพราะ วันนี้ยังระบายอยู่ เพราะว่าเขาก็80 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับและระบายมาถึงมาจบเกาะกับ ค่ะ ปราจีนบุรีซึ่งมีเขื่อน นฤบดินทร์จินดา ก็ส่วนหนึ่งก็ นฤบดินทร์ 89 แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ 89 นะครับ ก็ยังไหลมาจบกันที่สำคัญ ค่ะ มารวมกันที่แม่น้ำบางประกงฉะเชิงเทราเพื่อลงทะเลสังเกตนะฮะลำน้ำบริเวณเนี้ยจะคดเคี้ยวมาก นั่น ค่ะ แปลว่าอะไร นานกว่าจะลงทะเล แสดง ไม่ ว่า ใช่ พื้ เส้ น น ที่ ตรง ค่อนข้างจะราบ ค่ะ การไหลของน้ำก็จะไหลได้ช้า ก็จะเลาะเลี้ยวไปตามที่จะไปได้ การระบายน้ำก็จะช้า น้ำก็จะอยู่ด้านบนตลอดเวลา เอางี้ท่วมแน่ๆภาคตะวันออก ท่วมอยู่ในระดับหนึ่งตอนนี้ ซึ่งการจัดการของนี้ทำไง ตอนนี้พึ่งพาทางลุ่มเจ้าพระยา ลุ่ม ค่ะ เจ้าพระยาเนี่ยทางได้ประสานงานกับกรมโยธานเขา ค่ะ ให้ลดการผ่านน้ำด้านทุ่งตะวันออกเจ้าพระยา ค่ะ จากเขื่อนเจ้าพระยาให้น้อยล เพื่ ง อจะให้ช่วยระบายออกทางนี้ รับน้ำจากนครนายก โอเค ผ่านมานี่ผ่านพระองค์เจ้าพระยาเป็นชิดมาลงทะเลได้ ค่ะ กับอีกส่วนหนึ่งตอนนี้จะอาศัยทุ่งบางพลวง ค่ะ นะครับซึ่งมีพื้นที่รับน้ำได้อีก ค่ะ ประมาณ300,000 กว่าไร่ตรงนี้ โอเค ไว้สับชะลอน้ำไปด้วย เอาเป็นว่าน่าเป็นห่วงเอาไปดูถัดไปค่ะ เดี๋ยวเวลาเราเหลือน้อยสำหรับช่วงนี้ลุ่มเจ้าพระยา ลุ่มเจ้าพระยาก็คือส่วนหนึ่งก็คือว่า ไม่น่ามี เราจะโชว์ให้เห็นว่าเรายังมีทุ่งรับน้ำอีกเยอะ ซึ่งยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ แสดงว่าทุ่งลุ่มเจ้าพระยาไม่น่าเป็นห่วง น่า เรื่อง ห่วง น้ำท่วม น้อยแล้วก็เขื่อนด้านบนค่อนข้างมีที่ว่างรองรับ ฝนตกข้างบนรับได้ ฝนตกข้างล่างก็เป็นฝนตกอาจจะเป็นน้ำท่วมขังเพื่อ แต่ไม่ใช่น้ำมาจาก ใช่ครับ ลำน้ำและล้น ใช่ครับ ตลิ่งแน่นอน ไม่ใช่น้ำเหนือแน่นอน ความหมายก็คือว่าหนักน้อยกว่าลุ่มอื่นๆ ที่เราพูดมาเมื่อสักครู่ เป็นลุ่มที่เราเคยกลัวกังวลที่สุด แต่ก็ ไม่ใช่ปี 54 แน่นอน ใช่ครับ ไปต่อไปค่ะ อันนี้หมดห่วงไป อัน เท่า นี้ นึ เป็น ง เรื่องของลุ่มน้ำโขง ค่ะ ลุ่มน้ำโขงเราเคยเจอแล้วว่าแม่น้ำโขงสูงกว่าตลิ่ง แล้วก็เข้ามาทำให้การระบายน้ำจากเขื่อนน้ำอูดลงไปเนี่ยทำให้แถวแม่น้ำสงครามมีน้ำท่วมขังนะครับแล้วก็แถวน้ำกลับนครพนมท่วมขังตอนนี้อาจจะมีผลกระทบด้วย เพราะว่ามังคุดอาจจะเข้าเวียดนามเข้าลาว แล้วก็ น้ำโขง ครับ ก็จะล้น ใช่พื้นที่ อันนี้เป็น ที่จะไหลลงแม่น้ำโขงของประเทศลาวมีพื้นที่ถึงประมาณ 40% ของพื้นที่ทั้งหมดที่น้ำไหลลงแม่น้ำโขง ซึ่งจะกระทบกับ ใช่ครับ จังหวัดริมแม่น้ำโขงของเราแน่นอนสุดท้ายค่ะอีกแผ่นหนึ่ง อันนี้เป็นผลจากที่วันแมปที่เราคุยสักครู่ที่สอง ค่ะ หน่วยงานประชากรร่วมกัน ตอนนี้นอกจาก2หน่วยงานแล้ว ค่ะ เอาทุกหน่วยงานที่มีเรื่องข้อมูลเรื่องน้ำมารวมอยู่ในวันเว็บไซต์ครับ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ สามารถจะเข้าไปดูข้อมูลได้ ในนี้จะมีข้อมูลฝน ค่ะ ทุกสถานีทั่วประเทศ โอเค นะครับ ค่ะ เข้าไปจะเห็นหมดว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีฝนตกที่ไหนระดับน้ำแม่น้ำที่ไหน ค่ะ เขื่อนที่ไหน คุณภาพน้ำเป็นยังไงแล้วก็ ค่ะ การคาดการณ์ในอนาคตมีให้โชว์ตลอดเวลา ได้ ครับ ค่ะ waterinfo.onwr.go.th คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูเพื่อหาข้อมูลเป็นความรู้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราเห็นภาพพายุเราเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นห่วงลุ่มน้ำไหนอย่างไรที่จะได้รับผลกระทบจากซูเปอร์ไต้ฝุ่นมังคุดไปแล้ว พักสักครู่ช่วงหน้า
มาหาคำตอบกันว่าแล้วจริง ๆ แล้วปีนี้ยังต้องห่วงอีกไหมกว่าจะจบหน้าฝนเราจะเจอพายุอีกกี่ลูกแล้วปีนี้น้ำจะท่วมไหมจะท่วมหนักเหมือนที่เราเคยเจอปี 54 หรือเปล่าสักครู่ช่วงหน้าค่ะสู่ช่วงสุดท้ายของเจาะลึกข่าวร้อนแล้วค่ะมาดูอนาคตระยะสั้นกันนิดนึงว่าโอ้แล้วในหน้าฝนนี้จะจบลงเมื่อไหร่จะมีพายุเข้าอีกไหมโอกาสจะท่วมหนักเหมือนปี 54 ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะสรุปว่าพื้นที่เมื่อสักครู่ท่านรองค่ะที่เราเป็นห่วงกันแน่นอนภาคตะวันออกห่วงที่สุดเพราะจะมีปัญหาแล้วก็ภาคตะวันตกที่เราคุยกันคิดเช่นนั้นไหมคะคุณอภิรุธคะคิดแบบเดียวกันครับค่ะเพราะว่าตอนคือภาคตะวันออกเนี่ยก็คือพื้นที่เนี่ยไม่มีการหมายถึงว่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่ใช้บริการจัดการมันจะมีเฉพาะเขื่อนนรบดินทร์จินดาซึ่งอยู่ค่อนข้างจะไกลนะครับแล้วก็ตัวเขื่อนท่าด่านเองซึ่งก็ได้บริหารจัดการมาส่วนหนึ่งแล้วหลังจากพายุเบนินคาเข้ามาน้ำตรงนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยเต็มทั้งแม่น้ำปาจีนทั้งแม่น้ำบางปะกงนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ค่อนข้างจะราบการระบายออกยากครับส่วนฝั่งตะวันตกนี่ก็อย่างที่บอกว่ามีการจัดการจราจรได้ระหว่างเขื่อนศรีนครินทร์กับเขื่อนวชิรลงกรณ์อันนั้นก็คิดว่ายังพอรับมือไหวอยู่ครับแล้วก็ตัวพื้นที่ต้นช่วงบนเนี่ยก็จะค่อนข้างชันนิดหนึ่งไม่ราบมากเหมือนกับฝั่งตะวันออกแต่สรุปก็คือรอบนี้สำหรับมังคุดเนี่ยเราน่าจะผ่านไปได้คือท่วมแหละแต่ว่าไม่น่าจะเยอะเท่า2 ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะสรุปเป็นแบบนั้นนะคะแต่ปีนี้เรายังเหลือเวลาอีกนานเท่าไหร่กว่าจะหมดหน้าฝนคะเนี่ยน่าจะมีพายุอีกกี่ลูกพูดถึงฝนในภาคกลางเนี่ยน่าจะมองไปถึงประมาณกลางเดือนตุลานะครับแต่ถ้าภาคเหนือเนี่ยสิ้นเดือนกันยานี่หมดแล้วครับแสดงว่าหลังจากมังคุดไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะเจอแล้วสำหรับภาคเหนือไม่น่าจะเจอแล้วก็เลยทางเราก็ยังมีความกังวลอยู่ด้วยว่าด้านภาคเหนือนะยังมีเขื่อนที่มีปริมาณความจุน้ำน้อยกว่า 60% เนี่ยอยู่อีกหลายเขื่อนด้วยกันนะครับวันนี้ก็มีการประสานกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรให้เขาเตรียมแผนแล้วครับต้องทำฝนหลวงแล้วหลังจากสิ้นเดือนกันยาเนี่ยต้องเริ่มทำฝนหลวงเพราะความชื้นในอากาศเรายังมีอยู่นะครับถ้าปล่อยหลังจากนั้นไปนานฝนหลวงการทำฝนหลวงที่ความชื้นน้อยโอกาสการเกิดฝนก็จะยากเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่าเขื่อนภูมิพลยังมีความจุ 62%เขื่อนสิริกิติ์ยัง 82%อันนี้ยังถือว่าน้อยถูกไหมคะมีแม่กวงที่เชียงใหม่อีกก็มีปริมาณน้ำอยู่น้อยมากเหมือนกันอันนี้คือเราห่วงกับภาคเหนือจะแรงแล้วใช่ครับเพราะว่าภาคเหนือก็คือเป็นแหล่งน้ำสำหรับภาคกลางค่ะแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดฝนลงมาถึงภาคกลางประมาณตุลาถูกไหมคะภาคกลางยังมีโอกาสที่จะท่วมอีกไหมคะหรือมีพายุเข้ามาอีกไหมคะหรือว่าก็พอสมควรนะครับก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าก็ยังมองว่าความรุนแรงก็ไม่น่าจะมากแล้วถ้ามีพายุฝนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของน้ำท่วมขังที่เราระบายไม่ทันมากกว่าเป็นฝนในพื้นที่แต่จะไม่ท่วมนานๆท่วมหนักน้ำเหนือหลากเหมือนปี 54ไม่มีท่วมเจ้าพระยาปีนี้ไม่มีแน่นอนใช่ไหมคะที่เป็นลักษณะน้ำเหนือหลากและรวมกับฝนแล้วฝนมา 3-4 ลูกเรียงกันมาเหมือนปี 54ก็โอกาสเกิดแทบจะเป็นศูนย์ก็ว่าได้ครับเพราะว่าปี 54เรามีประเด็นหลักคือเขื่อนหลักเต็มแล้วก็พายุเข้า 3-4 ลูกต่อกันแต่ปีนี้เนี่ยเรายังไม่โดนพายุสักลูกเลยนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าหลังๆจากนี้มันเขาจะมาเรียงกันเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะโอกาสไม่น่าจะยากแล้วคราวนั้นที่ 3-4 ลูกไม่ได้เรียงเข้าภาคกลางนะฮะคือเข้าภาคเหนือลูกหนึ่งทยอยมาลงเข้านครสวรรค์มาเข้าชัยนาทมาเข้าอยุธยาคือเรียงกันอย่างนี้มันก็เลยผสมว่าน้ำหลากจากภาคเหนือลงมาพายุเข้าเติมมาเรื่อยๆครับค่ะแต่ว่าเรายังไม่เจอพายุเข้าเต็มๆเลยนะคะปีนี้ยังไม่เจอเลยถูกไหมคะซึ่งสถิติมันต้องมีปีละ 1-2 ลูกในช่วงเดือนนี้กันยาครับกันยาโอกาสยังมีหรือว่ามันอาจจะเพราะว่าร่องฝนจะไล่มาจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แสดงว่าโอกาสพายุอาจจะเข้าภาคใต้หรือภาคกลางหลังจากนี้ก็มีเรายังไม่รู้แต่สรุปก็คือจบหน้าฝนปีนี้น่าจะสักประมาณตุลาภาคใต้เมื่อไหร่คะพฤศจิกายนก็จะลงเรื่อยๆเป็นพฤศจิกายนธันวาคมมกราบางทีก็เหลื่อมไปถึงปีใหม่หลังปีใหม่ก็เคยมีครับแต่ว่าแสดงว่าจบหน้าฝนภาคกลางสักตุลาพฤศจิกาลอยกระทงน้ำนองเต็มตลิ่งแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีประเด็นสำหรับน้ำท่วมปีนี้แต่ภาคใต้เรายังต้องดูต่อไปเพราะว่าปัจจัยพายุเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะแต่คราวนี้สิ่งที่เราห่วงมากกว่าอย่างที่บอก
คือแรง เรื่องแรงปีหน้าน้ำปีนี้ถ้าน้ำในภาคเหนือมีน้อย ปีหน้าก็คงต้องประหยัดกัน และโอกาสที่ปีหน้าจะไปปีฝนแล้งมีโอกาสด้วย นั่นแปลว่าอาจจะเจอต้องเตรียมเผื่อน้ำสำหรับใช้ในฤดูแล้ง2 ปีต่อเนื่องตรงนั้นเป็นสิ่งน่าห่วงตอนนี้ทางศูนย์เฉพาะกิจเนี่ยได้เพื่อนพูดคุยแล้วก็มีการประสานกับเมื่อเช้ามีการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็มีการแจ้งให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมแผนในเรื่องของการปลูกพืชให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำที่เราจะเป็นต้องใช้ในปีหน้าด้วยนี่เรามองข้ามช็อตไปถึงแรงแล้วใช่ไหมคะคือเราไม่ห่วงฝนแล้วเรามองข้ามช็อตไปถึงแรงแล้วใช่ไหมคะคุณอภิรุทธิ์คิดอย่างนั้นไหมคะครับก็ลักษณะเดียวกันก็คืออย่างที่มีการวิเคราะห์วิจัยว่าในช่วงปลายปีนี้จะเป็นเข้าสู่ภาวะเอลนิโญคือแรงแนวโน้มก็คือฝนก็ค่อนข้างจะน้อยครับตัวเลขน้ำที่มีอยู่ณตอนนี้น้อยกว่าปีที่ผ่านๆมาไหมคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็แสดงว่ายังไม่ได้น้อยมากบางส่วนบางจุดหรือบางเขื่อนเนี่ยน้อยเพราะว่าปีนี้ฝนตกไม่กระจายทั่วไปค่ะก็หวังมังคุดเนี่ยจะตกบริเวณภาคอีสานล่างภาคกลางตอนบนจะได้เติมเขื่อนที่มันมีความจุน้อยๆอีก50 กว่าเขื่อนให้มีน้ำขึ้นมาได้ถ้าเกิดสมมติเป็นไปตามสมมติฐานคือตอนนี้มังคุดจะเข้ามาในเส้นด้านบนสปป.ลาวขึ้นเมียนมาฝนที่ลงมาจะลงมาได้เยอะมากน้อยแค่ไหนสำหรับบ้านเราคะจะได้อย่างที่เราหวังไหมก็น่าจะได้เติมเพราะจากการคาดการณ์ที่วันแมปที่สักครู่โชว์ให้เห็นนะครับก็มีฝนตกมากกว่า200 มิลในภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางภาคตะวันตกก็ใช้ได้อยู่พอสมควรตัวเลขน้ำแต่ถ้าเขากดลงมาซะหน่อยก็จะได้เยอะกว่านี้ใช่ครับน้ำได้เยอะกว่านี้แต่ท่วมหรือเปล่าไม่รู้นะจะเสี่ยงเพราะว่าถ้าฝนตกบริเวณภาคเหนือตอนบนนี้จะมีเรื่องดินถล่มด้วยต้องระวังนิดนึงครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปต้องติดตามเรื่องความรุนแรงเราจะคาดการได้ชัดเจนที่สุดจะต้องเห็นเขาอีกกี่วันแล้วเห็นเขาอยู่ตรงไหนเราถึงจะรู้ว่าเขาจะเข้าณจุดไหนของบ้านเราหรือเปล่าหรือผลกระทบบ้านเราวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมฮะก็ประมาณสักวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์ครับเป็นเช้าวันจันทร์ครับก็จะเห็นขึ้นมาบนฮานอยนะครับค่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราประเมินบนสถานการณ์ที่เรามีข้อมูลว่าเขากำลังจะขึ้นที่เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ซึ่งอีกสัก 2-3 วันแล้วน่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นและจะบอกได้มากขึ้นพื้นที่ไหนปริมาณฝนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ดูแล้วไม่น่าห่วงนะคะสำหรับบ้านเรานะแต่ถ้าสำหรับฟิลิปปินส์เราก็เอาใจช่วยประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเราด้วยแล้วกันเพราะน่าจะอ่วมแน่นอนนะคะเอาละค่ะวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะทั้งท่านรองเลขาสำเริงแสงผู้วงค่ะแล้วก็คุณอภิรุทธิ์สุขสมอาจจากถิ่นกรุ๊ปมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะหมดเวลาของรายการเจาะลึกข่าวร้อนในค่ำคืนนี้แล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและการแสดงความเห็นเข้ามาด้วยค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะมีความหมายประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุส่งผลให้ผู้สูงอายุมีแนวโน้มอยู่ในภาวะพึ่งพิงและต้องการบริการสุขภาพเพิ่มขึ้นศักยภาพในการดูแลกลับลดลงสวนทางกับความต้องการครอบครัวและชุมชนจึงมีบทบาทสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุในอนาคตอย่างไรก็ตามยังมีผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังไม่มีรายได้ใช้ชีวิตด้วยความลำบากกองทุน CPF คืนสู่ผู้สูงวัยจัดตั้งขึ้นเพื่อมุ่งช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ยากของผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งจิตอาสา CPFได้ร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่นและคนในชุมชนพร้อมเข้ามาช่วยเหลือดูแลผู้สูงวัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในด้านต่างๆปัจจุบัน CPF เข้าไปช่วยเหลือและดูแลผู้สูงวัยในชุมชนรอบสถานประกอบการผ่านการดำเนินโครงการนี้รวมแล้วกว่า800คนมาร่วมสร้างสุขคืนรอยยิ้มสู่ผู้สูงวัยให้กลับมาอีกครั้งเพราะเรารู้ว่าทุกคำมีความหมายสนับสนุนโดย 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move Edge